เชือกเส้นหนึ่งยาว9เศษ3ส่วน8ตรงนี้มันเป็นจำนวนครั้งเดี๋ยวเวลานักเรียนแสดงวิธีทำนักเรียนต้องปรับให้อยู่ในรูปของใครจะปรับเลยก็ได้ในรูปของเศษเกินนักเรียนจะปรับเลยก็ได้เครื่องหมายที่เกี่ยวข้องคือเครื่องหมายคูณแล้วบวก8 9บวก3 75ส่วนนักเรียนก็ปรับเอาไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะต่อไป25คืออะไร25คือตัดได้ทั้งหมด25เส้นต่อไปก็เป็นช่องสี่เหลี่ยมคือสิ่งที่โจทย์ถามดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามก็คือเชือกแต่ละเส้นยาวนะคะตรงนี้นักเรียนจะยกตรงประโยคสัญลักษณ์มาหรือจะเอา75ส่วน8มาดีเอาตรงที่เราปรับมาแล้วยกมาเลย75ส่วน8หารด้วย25ส่วน25ส่วน1เพราะ25เป็นจำนวนนับมีส่วนเป็น1ตัดทอนเลยไหมตัดทอนเลยได้ไหมคะได้หรือไม่ได้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะยังไม่ได้เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วต้องคูณด้วยส่วนกลับนะคะคูณด้วยส่วนกลับเอาละค่ะทีนี้ดังนั้นนักเรียนก็มาเปลี่ยนก่อนนะคะเครื่องหมายเท่ากับตรงกันแต่ของครูขอต้องการเนื้อที่นะคะ75ส่วน8หารเปลี่ยนเป็นคูณด้วย25ส่วน1ก็เปลี่ยนเป็น1ส่วน25มองซิคู่ไหนตัดได้25กับ75ตัวหารร่วมคือ25หาร25ได้1 25หาร75ได้3 1กับ3ได้อีกไหมไม่ได้เอาละครับมีอีกไหมที่ตัดได้ไม่มีเมื่อไม่มีนักเรียนเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน3 1 8 1จะได้คำตอบเท่ากับแสดงว่าเชือกแต่ละเส้นยาวเส้นละเศษ3ส่วน8เมตรแล้วนักเรียนก็ตอบนะคะคุณครูละตรงนี้ไว้แต่นักเรียนเวลาทำต้องตอบไหมคะต้องไม่ต้องนะคะอ่านโจทย์ทีนี้ก็ฟังครูบ้างนะคะแล้วก็คิดตามไปสมมุติว่านักเรียนเป็นวิมลก็ได้นะคะวิมลมีที่ดินทั้งหมด15เศษ1ส่วน2ไร่เอาที่ดินทั้งหมดมาแบ่งเป็นแปลงเป็นล็อกตรงนี้เข้าใจไหมเหมือนที่เขาทำบ้านจัดสรรนะคะเอามาแบ่งเป็นแปลงนะคะโดยแต่ละแปลงนะคะมีพื้นที่เศษ1ส่วน4ไร่ถามว่าที่ดินทั้งหมด15เศษ1ส่วน2ไร่เนี่ยเมื่อแบ่งเป็นแปลงแล้วจะแบ่งที่ดินทั้งหมดได้กี่แปลงสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เร็วสิ่งที่โจทย์ถามวิมลแบ่งที่ดินได้กี่แปลงใช้เครื่องหมายใดในการหาคำตอบประโยคสัญลักษณ์15เศษ1ส่วน2หารเศษ1ส่วน4เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมหยิบสมุดขึ้นมาทำที่โรงเรียนก็คือส่วนหนึ่งของการบ้านทุกคนต้องมีในสมุดเวลาทำที่โรงเรียนในชั่วโมงไม่ต้องมีโจทย์ก็เริ่มต้นเขียนเลยประโยคสัญลักษณ์เวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์จะอยู่ภายในบรรทัดเดียวเขียนเลยนะคะข้อนี้จะให้ไปพร้อมกับคุณครูก่อนจะได้เป็นตัวอย่างในการทำงาน
พอนักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเริ่มเข้าสู่วิธีทำถ้าในเรื่องของเศษส่วนพยายามเว้นบรรทัดเร็ววิธีทำเริ่มต้นเป็นข้อมูลของ15 เศษ 1 ส่วน 4นะคะมีที่ดินนักเรียนไม่ต้องเอ่ยถึงวิมลก็ได้พูดไปเลยว่ามีที่ดินทั้งหมดที่มีอยู่นั่นคือ15 เศษ 1 ส่วน 2นะคะเอาที่ดินทั้งหมดนี้ไปแบ่งถามว่าตรงนี้เป็นจำนวนคระเราจะปรับเลยไหมปรับเลยถ้านักเรียนปรับเลยนักเรียนเขียนเครื่องหมายเท่ากับค่ะปรับให้อยู่ในรูปของเศษเกินคูณแล้วบวก2คูณ15ได้30บวก1เป็น31ดังนั้นนักเรียนก็เขียนเท่ากับเลย31ส่วน2ไร่ทันไหมเตชินต่อไปเป็นข้อมูลของเศษ1ส่วน4แบ่งเป็นแปลงละเศษ1ส่วน4ไร่ต่อไปช่องสี่เหลี่ยมนะคะคือสิ่งที่โจทย์ถามแบ่งที่ดินได้เขียนไปแบ่งที่ดินได้นักเรียนก็ดูตามประโยคสัญลักษณ์แต่นักเรียนไม่ต้องยกประโยคสัญลักษณ์มาเพราะตรงประโยคสัญลักษณ์นั้นยังไม่ได้ปรับ15 เศษ 1 ส่วน 2เอาจำนวนที่เราปรับแล้วก็คือเศษ31ส่วน2หารด้วยเศษ1ส่วน4ยกมาแต่ตรงนี้เราสามารถตัดทอนโดยใช้ตัวหารร่วมได้หรือยังยังเรายังไม่ได้เปลี่ยนเครื่องหมายเลยดังนั้นขั้นต่อไปอยู่ในขั้นเปลี่ยนนะคะ31ส่วน2เปลี่ยนไหมไม่คงเดิม31ส่วน2หารเปลี่ยนเป็นคูณด้วยส่วนกลับ1ส่วน4เปลี่ยนเป็น4ส่วน1เสร็จแล้วนักเรียนลองมองที่ลองจับที่อะไรกับอะไรที่สามารถตัดทอนได้2กับ4ใช้จำนวนใดตัวหารร่วม2หาร2ได้1 2หาร4ได้2หมดยังคะหมดแล้วเมื่อหมดแล้วนักเรียนเอา31คูณ2คูณในใจก็ได้เท่าไหร่นะ62ส่วน1หรือเท่ากับ62นะคะนักเรียนก็ตอบเลย62แปลงเห็นไหมโจทย์ปัญหาจริงๆไม่ยากถ้านักเรียนวิเคราะห์แล้วทำไปตามขั้นตอนนะคะแล้วก็อบตอบเวลาตอบย้อนคำถามนิดหนึ่งนะคะแบ่งที่ดินได้62แปลงเดี๋ยวเวลาครูให้การบ้านนี้โจทย์ต้องเขียนไหมคะต้องเขียนนะคะเขียนหมดเลยเขียนโจทย์ประโยคสัญลักษณ์แล้วก็วิธีทำใครเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หยิบหนังสือขึ้นมาเตรียมการบ้านหน้า61หน้า61นะคะข้อ2ข้อ7อีกสักข้อดีไหมดีทำมากรู้มากนะข้อ2ข้อ
7 ข้อ 5 ข้อ 2 ข้อ 7 ข้อ 5 ข้อ 2 ข้อ 5 ข้อ 7 3 ข้อจะเอาแถมไหมไม่เอาแล้วใส่หน้าเลยนะคะจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากมันยากสำหรับนักเรียนอยู่ตรงไหนรู้ไหมตรงที่นักเรียนจะเขียนโจทย์นั่นแหละถามว่าไอ้เข้าใจนี่ก็คงไม่ยากแต่มันยากอยู่ตรงที่ตรงไหนไอ้ตรงที่เขียนโจทย์ที่มันเยอะแค่นั้นเองนักเรียนต้องมองให้เป็นเรื่องที่ง่ายว่าอย่างน้อยเป็นการพัฒนารายมือของเรานะคะก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ